อ้หนูถามทางหน่อยก็ไปถามมันดูสิไม่รู้ว่ามันจะคุยด้วยหรือเปล่าเมื่อวานคุยกับมันก็ยังไม่คุยด้วยเลยทางเนี้ยไปหมู่บ้านใช่ไหมทางนี้มันไม่ได้ไปไหนมันก็อยู่ของมันตรงนี้กวนตีนอ่ะจะเอาปะล่ะหรือที่แม่งเลยอ้าวไอเด็กเนี่ยปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยไอ้หนูพี่อย่าผ่านอะไรมาเยอะพี่เกิดก่อนเองเกิดก่อนก็แสดงว่าอายุเหลือน้อยแล้วเอาอันนี้เลยเปล่าล่ะไม่น่ามีชีวิตอยู่ถึงตอนโตนะมึงเป็นหมอดูหรือไงวะเปล่ากูพูดเล่นพวกมึงเหรอไม่สนิทกันอย่าเสอะอวนตีนปะเดี๋ยวได้วีนตีนจะเข้าเป้าตาไปไหนเขาไป